สวัสดีครับเรามาดูเศษส่วนอันนี้ EP แรกเลยครับผมจะสอนเศษส่วนนะครับอันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเรียนเศษส่วนนะครับสมมุติผมยกตัวอย่างเลยนะครับเศษ1/3อันนี้เขาเรียกว่าตัวเศษส่วนครับอย่างเลข1เนี่ยครับเขาเรียกว่าตัวเศษเลข3เขาเรียกว่าตัวส่วนเศษ1/3ครับเลยอ่านว่าเศษ1/3ครับจำไว้เสมอครับว่าตัวบนคือตัวเศษตัวล่างคือตัวส่วนนะครับแล้วเวลาอ่านเราอ่านเศษ1/3เราต้องอ่านเศษขึ้นต้นก่อนตามด้วยจำนวนที่อยู่ในเศษส่วนก็คือจำนวนส่วนแล้วก็พูดมาครับว่าเศษ1/3อันนี้อ่านว่าเศษ1/3นะครับต่อมาผมยกตัวอย่างเศษ4/7เขาว่าเลข4นี้ครับเป็นตัวเศษเลข7เป็นตัวส่วนเวลาเราอ่านว่าเศษ4/7เหมือนเดิมครับเศษคือตัวอยู่ข้างบนส่วนคือตัวอยู่ข้างล่างเวลาอ่านก็เศษ4/7นะครับจบแล้วครับความหมายความเข้าใจเศษส่วนรู้แล้วนะครับว่าอ่านว่ายังไงนะครับว่าเป็นยังไงต่อมาเรามาดูชนิดของเศษส่วนเนี่ยแบ่งนะครับเป็น3ชนิดเศษส่วนแบ่งเป็น3ชนิดนะครับชนิดแรกเลยนะครับก็คือเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้เนี่ยครับหมายถึงตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะครับเช่นเศษ3/7อย่างเงี้ยตัวเศษคือเลขอะไรครับตัวเศษคือเลข3ตัวเศษคือเลข3ตัวส่วนคือเลข7อย่างเศษ3/7เนี่ยครับ3มันน้อยกว่าเลข7มันก็เลยกลายเป็นเศษส่วนแท้ต่อมานะครับเศษส่วนชนิดที่2ก็คือเศษส่วนเกินเศษส่วนเกินก็คือจะเป็นตัวเศษเนาะมันจะมากกว่าตัวส่วนเช่นเศษ5/2เนาะยกตัวอย่างเศษ5/2เศษ5/2เลข5มันเป็นตัวเศษกับเลข2เป็นตัวส่วนนะครับเลข5มันมากกว่าเลข2เขาก็เลยอ่านว่าเศษ5/2เลข5มากกว่าเลข2เลยกลายเป็นเศษส่วนเกินนะครับต่อมาจำนวนคละนะครับจำนวนคละก็จะเป็นจำนวนนับจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนเช่น3/3/5/6อย่างนี้ครับอ่านว่า3/5/6นะครับเป็นจำนวนคละเพราะว่ามันมีเลข3เป็นจำนวนเต็มบวกด้วยเศษส่วนคือเศษ5/6จำไว้เสมอนะครับว่าเมื่อเห็นจำนวนคละเราก็ต้องรู้ว่ามันเป็นจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนก็คือ3บวกเศษ5/6นะครับแต่เขาละเครื่องหมายบวกเอาไว้นะครับจบแล้วครับสำหรับเศษส่วน EP 1เรามาติดตาม EP 2กันนะครับว่าเป็นเศษส่วน EP 2นะครับเพราะว่า EP 2ผมจะสอนเรื่องการทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับติดตามนะครับขอบคุณครับ